เธอก็เช้าเอามาดิI'm gonna make peanut muffin อร่อยมากอะไรผักอะไรดีรู้สึกทำไมจะกินมัฟฟินไหมพี่ชัวมาสินะที่มาเสือเพราะแม่กระโดดโอ๊ยตัวเล็กน่ารักอ่ะเย้จุ๋ยรูปีสโอ๊ตนิววันยาเฟ่ไม่หนักเลยค่ะอันนี้พีชมันนี่ซิมดูสิไว้ตอนนี้คำถามคอนโฟบีบีเอ้ยเราต้องไปซื้อฮันนี่ที่เดอะมอลล์นะฮันนี่โมฮันนี่แล้วก็ชอบกินฮันนี่ไม่ชอบกินปีนัทอันใดน้องแต่อยากเห็นขนมไม่ทำมากินให้นะว่าเป็นไงเก่งมากนี่ชีสแล้วแต่พีชมาเฮลเอาขึ้นเลยไหมเดี๋ยวกับมือได้เขาเอาดูyes ready take off Johnny, Papa, eating sugar. No, Papa, telling lies. No, Papa, open your mouth. I see chocolate there. Oh, chocolate there, yeah. Oh,เราต้องเสิร์ฟนะโอเว่นเป็นที่แบบชิโน่